ในจุดที่ลึกที่สุดบนโลกความดันบดขยี้ทุกอย่างไม่มีแสงส่องถึงอุณหภูมิใกล้ศูนย์แต่มีสิ่งมีชีวิตที่เจริญเติบโตได้และมันประหลาดกว่าสัตว์ต่างดาวในหนังทุกเรื่องปิดไฟนี่คือสิ่งที่คุณจะเห็นถ้าคุณจมลงไป11กิโลเมตรใต้ผิวมหาสมุทรความมืดสนิทไม่มีอะไรเลยไม่มีเสียงไม่มีแสงมีแค่ความดันที่หนักเท่ากับเอาช้าง100ตัวมากดบนฝ่ามือคุณแล้วจู่ๆแสงก็ปรากฏไม่ใช่แสงจากดวงอาทิตย์ไม่ใช่แสงจากไฟฉายแต่เป็นแสงจากสิ่งมีชีวิตที่สร้างแสงสว่างของตัวเองได้ในดินแดนที่ไม่น่ามีอะไรรอดชีวิตสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่กินแสงแดดไม่หายใจออกซิเจนเหมือนเราพวกมันกินพลังงานจากโลกจากความร้อนใต้พิภพจากสารเคมีที่พุ่งขึ้นมาจากรอยแยกของเปลือกโลกพวกมันคือหลักฐานว่าชีวิตมีหลายรูปแบบที่เราไม่เคยจินตนาการยินดีต้อนรับกลับมาที่มหาสมุทรจักรวาลคืนนี้เราจะไม่พาคุณไปดาวเคราะห์ดวงไหนเราจะพาคุณกลับบ้านกลับมาที่โลกแต่จะพาคุณลงไปในที่ที่คนเคยไปน้อยกว่าดวงจันทร์ที่มืดกว่าอวกาศและแปลกประหลาดกว่าดาวเคราะห์ไหนๆก้นมหาสมุทรสถานที่ที่พิสูจน์ว่าจักรวาลกับมหาสมุทรคือสิ่งเดียวกันและในอีก30นาทีข้างหน้าคุณจะเข้าใจว่าทำไม EP ที่แล้วเราพูดถึงไททันดวงจันทร์ที่มีฝนตกมีแม่น้ำมีทะเลสาบแต่ทุกอย่างทำจากมีเทนเหลวโลกที่กฎของธรรมชาติถูกพลิกกลับหัวแต่ถ้าชีวิตบนไททันหายใจมีเทนแทนออกซิเจนได้แล้วเราแน่ใจแค่ไหนว่าเรารู้จักชีวิตทุกรูปแบบถ้าชีวิตปรับตัวให้อยู่ในฝนมีเทนได้มันจะปรับตัวให้อยู่ในความมืดสนิทได้หรือเปล่าบางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นบางทีมันอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิดใต้เท้าเราเองใต้มหาสมุทรของโลกเราในที่ที่แสงส่องไม่ถึงและสิ่งที่รออยู่ข้างล่างจะทำให้ทุกหนังไซไฟที่คุณเคยดูธรรมดาไปเลยมหาสมุทรปกคลุม 71% ของพื้นผิวโลกกว้างใหญ่ไพศาลจนแทบนับไม่ถ้วนมีปริมาตรรวมกว่า 1.335 พันล้านลูกบาศก์กิโลเมตรตัวเลขที่ใหญ่จนไม่มีความหมายแต่สิ่งที่น่าตกใจคือ 95% ของมหาสมุทรยังไม่เคยถูกสำรวจเรารู้จักพื้นผิวดาวอังคารมากกว่าก้นมหาสมุทรของเราเองเราถ่ายแผนที่ดวงจันทร์ได้ละเอียดกว่าพื้นทะเลที่อยู่ใต้เรือของเรา 95% ที่ยังไม่ถูกสำรวจลองคิดดูเหมือนกับเราอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่แต่ไม่เคยเปิดประตูห้องใต้ดินเลยสักครั้งแล้วยังไปสำรวจบ้านคนอื่นก่อนทุกวันนี้เรามีแผนที่ความละเอียดสูงของดาวอังคารแทบทุกตารางเมตรแต่แผนที่ก้นมหาสมุทรของโลกเราส่วนใหญ่ยังเป็นแค่เส้นคร่าวๆจากโซน่าดาวเทียมที่ความละเอียดแค่5กิโลเมตรต่อพิกเซลมนุษย์12คนเคยเดินบนดวงจันทร์แต่คนที่ลงไปถึงจุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรแค่3คนในรอบ60กว่าปีที่ผ่านมาคนแรกคือดอนวอลส์กับชักพิคาร์ดที่ลงไปด้วยเรือดำน้ำ 3S ในปี 1960 ลงไปถึง Challenger Deep จุดที่ลึกที่สุดของร่องลึกมาริอานา 1935 เมตร ลึกขนาดที่เอาภูเขาเอเวอเรสต์ไปจมได้สบายๆ แล้วยังเหลือที่อีก 2 กิโลเมตร ลองนึกภาพตามเอาภูเขาที่สูงที่สุดบนโลกกลับหัวลงจมลงไปในร่องลึกมารีนายอดเขาจะยังไม่แตะผืนยังเหลือน้ำอีก 2,000 เมตรท่วมอยู่ข้างบนหลังจากนั้นไม่มีใครกลับไปอีกเลยจนกระทั่ง52ปีต่อมาในปี 2012 เจมส์ คาเมรอนผู้กำกับหนังไททานิกลงไปคนเดียวด้วยเรือดำน้ำ Deep Sea Challenger คนเดียวลำพังในความมืดสนิทนึกภาพออกไหมเราส่งคนไปดวงจันทร์ตั้ง12คนแต่ที่ลึกที่สุดของโลกเรามีคนไปแค่3คนก้นมหาสมุทรห่างจากเราแค่11กิโลเมตรแต่เข้าถึงยากกว่าอวกาศเพราะน้ำหนักของน้ำทั้งมหาสมุทรกดทับอยู่ข้างบนแต่ทำไมก้นมหาสมุทรถึงเข้าถึงยากขนาดนั้นทำไมเราถึงรู้จักมันน้อยกว่าพื้นผิวดาวอังคาร
คำตอบง่ายๆคือความดันทุกๆ10 เมตรที่ลงไปความดันเพิ่มขึ้น1บรรยากาศที่100 เมตรคือ10บรรยากาศที่ 1,000 เมตรคือ100บรรยากาศที่ก้นมาเรนาเทรนช์คือ 1,100 บรรยากาศคลื่นวิทยุทะลุน้ำไม่ได้แสงผ่านไปได้ไม่ถึง 1,000 เมตร GPS ใช้ไม่ได้ใต้น้ำทุกเทคโนโลยีสื่อสารที่เราใช้บนบกใช้ไม่ได้ในมหาสมุทรเราต้องพึ่งโซน่าซึ่งช้าและไม่ละเอียดแต่สิ่งที่น่าทึ่งคือถึงจะเข้าถึงยากขนาดนั้นทุกครั้งที่มนุษย์ลงไปเราพบชีวิตทุกครั้งไม่เคยมีสักครั้งที่ลงไปแล้วไม่พบอะไรเลยชีวิตมีอยู่ทุกที่ที่มีน้ำทุกที่ที่มีพลังงานแม้แค่เล็กน้อยมันมีอะไรอยู่ข้างล่างนั้นคำตอบมันน่าทึ่งกว่าที่คิดเพราะก้นมหาสมุทรไม่ใช่แค่ลึกมันคือโลกอีกใบโลกที่กฎฟิสิกส์ดูเหมือนจะต่างออกไปโลกที่สิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการมาเป็นล้านปีโดยไม่ต้องการแสงอาทิตย์แม้แต่น้อยและนั่นอาจเป็นกุญแจที่ไขคำตอบว่าสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่นหน้าตาเป็นแบบไหนเอาล่ะถึงเวลาแล้วเตรียมตัวให้พร้อมเราจะดำลงไปด้วยกันทีละชั้นมหาสมุทรแบ่งออกเป็น5โซนแต่ละชั้นแตกต่างกันราวกับเป็นโลกคนละใบยิ่งลงลึกทุกอย่างเปลี่ยนแสงอุณหภูมิความดันสิ่งมีชีวิตเปลี่ยนหมดชั้นแรก Sunlight Zone หรือ Epipelagic Zone จากผิวน้ำถึง200 เมตรนี่คือชั้นที่เรารู้จักดีแสงแดดส่องถึงมีปะการังมีปลาสีสันสดใสมีวาฬมีโลมาชีวิตเต็มไปหมด 90% ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในมหาสมุทรอาศัยอยู่ใน200 เมตรแรกนี้เพราะมีแสงแดดให้พืชทะเลสังเคราะห์แสงสร้างอาหารสร้างห่วงโซ่อาหารสร้างทุกอย่างแต่200 เมตรแรกนี้คือแค่หน้าปกหนังสือมหาสมุทรที่แท้จริงเริ่มต้นตรงที่แสงเริ่มหายไปตรงที่กฎเกณฑ์ที่เราคุ้นเคยเริ่มไม่ใช้แล้วชั้นที่2 Twilight Zone หรือ Mesopelagic Zone 200 ถึง 1,000 เมตรแสงแดดเหลือน้อยมากเหมือนตอนพลับค่ำตลอดเวลาไม่มืดสนิทแต่ก็ไม่สว่างพอให้พืชสังเคราะห์แสงได้สิ่งมีชีวิตที่นี่เริ่มแปลกตาใหญ่ขึ้นตัวโปร่งใสมากขึ้นบางชนิดเริ่มสร้างแสงของตัวเองเพราะในที่ที่แสงน้อยทุกโฟตอนมีค่าทุกแสงสว่างหมายถึงอาหารหรือหมายถึงอันตรายที่โซนนี้เกิดปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกแต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยิน Diel Vertical Migration การอพยพแนวดิ่งทุกวันสัตว์ทะเลนับพันล้านตัวจะว่ายจาก Twilight Zone ขึ้นมากินอาหารที่ผิวน้ำตอนกลางคืนแล้วดำกลับลงไปตอนเช้ามันคือการอพยพครั้งใหญ่ที่สุดบนโลกเกิดขึ้นทุกวันทุกคืนมาเป็นล้านปีแต่เราเพิ่งค้นพบมันในศตวรรษที่ 20ที่ความลึก 1,000 เมตรแสงอาทิตย์ส่องไม่ถึงอีกต่อไปตั้งแต่ตรงนี้ลงไปคือความมืดสนิทไม่มีแสงอาทิตย์แม้แต่โฟตอนเดียวมืดกว่าคืนเดือนมืดบนโลกมืดกว่าอวกาศระหว่างดวงดาวแสงสุดท้ายจากดวงอาทิตย์ดับลงที่ 1,000 เมตรตั้งแต่ตรงนี้ลงไปทุกแสงที่คุณเห็นมาจากสิ่งมีชีวิตชั้นที่ 3 Midnight Zone หรือ Bathypelagic Zone 1,000 ถึง 4,000 เมตรความมืดสนิทถาวรอุณหภูมิ 1 ถึง 4 องศาเซลเซียสเย็นจนกระดูกหนาวความดันเริ่มบดขยี้ทุกอย่างที่ความลึก 4,000 เมตรความดันอยู่ที่ 400 บรรยากาศนั่นเท่ากับเอาช้างแอฟริกัน 50 ตัวมากองทับบนร่างกายคุณถ้วยโฟมที่เอาลงไปจะถูกบีบจนเหลือขนาดเท่าเหรียญที่นี่คือโลกของยักษ์ Giant Squid หมึกยักษ์ที่มีดวงตาใหญ่เท่าจานอาหารเส้นผ่าศูนย์กลาง 27 เซนติเมตรดวงตาที่ใหญ่ที่สุดในโลกของสัตว์วิวัฒนาการมาเพื่อจับแสง Bioluminescence ทุกโฟตอนในความมืดสนิทแต่สิ่งมีชีวิตที่นี่ไม่ได้แค่รอดพวกมันเจริญเติบโตวิวัฒนาการสร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์
โดยไม่ต้องพึ่งพาแสงอาทิตย์แม้แต่น้อยอาหารของพวกมันคือเมอรีนสโนว์เศษซากสิ่งมีชีวิตที่ค่อยๆตกลงมาจากข้างบนเหมือนหิมะแห่งความตายชั้นที่ 4 Abyssal Zone หรือ Abyssal Pelagic Zone 4,000 ถึง 6,000 เมตร ชื่อมาจากภาษากรีก Abyssos แปลว่าไม่มีก้น คนโบราณเชื่อว่าทะเลลึกไม่มีที่สิ้นสุดที่นี่ความดัน600บรรยากาศน้ำเย็นจัดใกล้0องศาพื้นทะเลส่วนใหญ่เป็นที่ราบกว้างไกลสุดตาปกคลุมด้วยตะกอนละเอียดเหมือนทะเลทรายที่จมอยู่ใต้น้ำที่ราบ Abyssal Plain คลุมพื้นที่กว่า 50% ของพื้นผิวโลกทำให้มันเป็นภูมิประเทศที่แพร่หลายที่สุดบนโลกแต่เราแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยแต่ในทะเลทรายที่ดูเหมือนว่างเปล่ามีสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการมาจนทนความดันมหาศาลได้ Giant Isopod สัตว์คล้ายแมลงสาบที่ตัวใหญ่เท่าลูกรักบี้ Dumbo Octopus ปลาหมึกที่มีหูเหมือนดัมโบกระพือบินในความมืดสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่เคยเห็นแสงอาทิตย์แม้แต่ครั้งเดียวตลอดสายพันธุ์ของมันวิวัฒนาการมาหลายล้านปีในความมืดสมบูรณ์ดวงตาของบางชนิดหายไปแล้วเพราะไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรให้มองและสุดท้ายชั้นที่ลึกที่สุด Hadal Zone 6,000 เมตรขึ้นไปตั้งชื่อตามเฮดีสเทพแห่งนรกของกรีกเพราะมันคือจุดที่ลึกที่สุดมืดที่สุดและกดดันที่สุดบนโลกใบนี้ Hadal Zone มีอยู่แค่ในร่องลึกมหาสมุทรรอยแยกในเปลือกโลกที่เกิดจากแผ่นเปลือกโลกมุดตัวมีอยู่ไม่กี่แห่งบนโลกร่องลึกมาเรียนาคือราชาของทั้งหมดแต่ยังมีร่องทองการ่องเคอร์มาเด็กร่องฟิลิปปินส์และอื่นๆที่ลึกเกือบเท่ากันจุดที่ลึกที่สุดของร่องลึกมาเรียนาคือ Challenger Deep ลึก 1935 เมตรเกือบ 11 กิโลเมตรที่นี่ความดันอยู่ที่ 1,100 บรรยากาศมากกว่า 1,000 เท่าของความดันบนผิวโลกถ้าคุณเอาคนลงไปโดยไม่มีอะไรป้องกันร่างกายจะถูกบีบอัดจนแบนราบในเสี้ยววินาทีเหมือนกระป๋องน้ำอัดลมที่ถูกรถบรรทุกทับแม้แต่เหล็กกล้าก็ถูกบีบจนเสียรูปแต่ที่น่าทึ่งคือในปี 2023 ยานสำรวจจีนพบแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในตะกอนก้นร่องลึกมาเรียนาลึกลงไปอีก 10 เมตรใต้ผืนชีวิตไม่ได้แค่อยู่ที่ก้นมหาสมุทรมันอยู่ใต้ก้นมหาสมุทรอีกทีแต่ในความมืดสนิทนี้สิ่งมีชีวิตไม่ได้ยอมแพ้พวกมันทำสิ่งที่น่าทึ่งพวกมันสร้างแสงสว่างของตัวเองเรียกว่า bioluminescence bioluminescence เกิดจากปฏิกิริยาเคมีโปรตีนชื่อลูซิเฟอรินทำปฏิกิริยากับเอนไซม์ลูซิเฟอเรสสร้างแสงสว่างโดยแทบไม่สร้างความร้อนเลยเป็นแสงที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในธรรมชาติดีกว่าหลอดไฟของมนุษย์เสียอีกมากกว่า 90% ของสิ่งมีชีวิตในทะเลลึกสร้างแสงได้ลองนึกภาพในที่ที่มืดที่สุดบนโลกสิ่งมีชีวิตเกือบทั้งหมดเป็นแหล่งกำเนิดแสงเหมือนดวงดาวในอวกาศแสงที่พวกมันสร้างมีทุกสีน้ำเงินเขียวแรงม่วงบางชนิดใช้แสงเพื่อล่อเหยื่ออย่างปลาแองเกอร์ฟิชที่มีหลอดไฟบนหัวเหยื่อเห็นแสงแล้วว่ายเข้าหาตรงเข้าไปในปากที่รอคอยอยู่บางชนิดใช้แสงเพื่อหาคู่ส่งรหัสแสงเหมือนมอร์สโค้ดใต้น้ำและมีเทคนิคหนึ่งที่อัจฉริยะมาก Counter Illumination ปลาบางชนิดสร้างแสงจากท้องให้ความสว่างเท่ากับแสงจากข้างบนพอดีทำให้เมื่อมองจากข้างล่างมันหายไปกลายเป็นส่วนหนึ่งของแสงสลัวจากผิวน้ำเป็นเสื้อคลุมล่องหนที่วิวัฒนาการสร้างขึ้นมาแสงไบโอลูมิเนเซนซ์ในทะเลลึกคือแสงสว่างที่เก่าแก่ที่สุดในโลกชีวิตสร้างแสงมานานกว่า 500 ล้านปีก่อนที่มนุษย์จะคิดค้นไฟได้ด้วยซ้ำก่อนที่มนุษย์จะมีอยู่ด้วยซ้ำแต่ไบโอลูมิเนเซนซ์เป็นแค่จุดเริ่มต้นสิ่งมีชีวิตที่ก้นทะเลวิวัฒนาการมาจนมีรูปร่างที่ประหลาดเกินจินตนาการประหลาดจนถ้าเราเจอบนดาวเคราะห์ดวงอื่นเราจะเรียกมันว่าสัตว์ต่างดาวทันทีปลาแบเรไลหรือ Spookfish
มีหัวใสมองทะลุกะโหลกได้ ดวงตาเป็นท่อสีเขียวหมุนได้ 360 องศา เพื่อจับแสงไบโอลูมิเนเซนซ์จากเหยื่อที่อยู่เหนือหัว นี่ไม่ใช่ CGI นี่คือสิ่งมีชีวิตจริงบนโลก ปลาเกาเปอร์เอี่ยว ปากใหญ่กว่าตัว กลืนเหยื่อที่ตัวใหญ่กว่าตัวเองได้ เพราะในที่ที่อาหารหายาก เมื่อเจอแล้วต้องกินให้ได้ ไม่ว่าใหญ่แค่ไหน กรามยืดขยายได้เหมือนยาง กระเพาะขยายได้เท่าตัว ปลา Snailfish ปลาที่อาศัยอยู่ลึกที่สุดในโลก พบที่ความลึก 8,336 เมตร ในร่องลึกอิสุโอกาซาวาระของญี่ปุ่น ตัวเหมือนวุ้นโปร่งแสงไม่มีเกล็ด กระดูกอ่อนนิ่ม เพราะร่างกายวิวัฒนาการมาให้ทนแรงดันมหาศาล โดยการเปลี่ยนตัวเองให้นิ่มเหมือนน้ำ และ TMAO สารทริมแอลไคอะมีน N ออกไซด์ที่พบในปลาทะเลลึก สารนี้ช่วยรักษาโครงสร้างโปรตีนไม่ให้ถูกบีบอัดจนเสียรูป ยิ่งปลาอยู่ลึก ยิ่งมี TMAO มาก นักวิทยาศาสตร์คำนวณว่าที่ลึกประมาณ 8,200 ถึง 8,400 เมตร คือขีดจำกัดของปลา ลึกกว่านั้น TMAO ไม่เพียงพอ โปรตีนจะพัง แต่สิ่งที่ลึกกว่าปลาไปได้แบคทีเรียแอมฟิพอดสัตว์ที่ร่างกายออกแบบมาต่างจากปลา สิ่งมีชีวิตหาทางเสมอ ถ้าปลาไปไม่ได้อย่างอื่นก็ไป แต่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้กินอะไร ในที่ที่ไม่มีแสงแดด ไม่มีพืช ไม่มีสาหร่าย อาหารมาจากไหน คำตอบคือ Marine Snow หิมะทะเล ไม่ใช่หิมะจริง แต่เป็นเศษซากของสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว ที่ค่อยๆร่วงหล่นจากข้างบน ซากแพลงก์ตอน มูลปลา เศษอาหาร ทุกอย่างที่ตายในมหาสมุทรข้างบน จะค่อยๆตกลงมาเหมือนหิมะ Marine Snow ใช้เวลาหลายสัปดาห์ถึงหลายเดือนกว่าจะตกถึงก้นทะเล และระหว่างทางมันถูกกินไปเกือบหมด สิ่งที่เหลือถึงก้นทะเลมีแค่ 1-3% ของที่เริ่มต้น นั่นหมายความว่าก้นมหาสมุทรคือดินแดนที่อดอยากที่สุดบนโลก แต่บางครั้งมีสิ่งที่ตกลงมาที่ไม่ใช่หิมะเล็กๆ แต่เป็นของขวัญมหาศาล Whale Fall ซากวาฬ เมื่อวาฬตายร่างกายหนักหลาย10 ตันจะจมลงสู่ก้นทะเล ซากวาฬตัวเดียวสามารถเลี้ยงระบบนิเวศทั้งระบบได้นานถึง 50-75 ปี สิ่งมีชีวิตหลายร้อยสายพันธุ์บางชนิดพบได้เฉพาะบนเวลฟอลเท่านั้นไม่มีที่อื่นบนโลกวาฬตายตัวเดียวสร้างเมืองใต้ทะเลที่เฟื่องฟูได้เกือบศตวรรษมีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งชื่อ Osedax หนอนกินกระดูกมันเจาะเข้าไปในกระดูกวาฬและดูดไขมันออกมากินโดยใช้แบคทีเรียช่วยย่อยไม่มีปากไม่มีกระเพาะแต่กินกระดูกได้วิวัฒนาการออกแบบมาเพื่อกินซากวาฬโดยเฉพาะกลับมาที่ Challenger Deep จุดที่ลึกที่สุดบนโลกในปี 1960 ดอนวอชนายทหารเรือสหรัฐกับชักปิคาร์ดนักสำรวจชาวสวิสลงไปถึงกุ้นด้วยเรือดำน้ำ Trieste ไม่ได้สวยหรูเหมือนเรือดำน้ำในหนังมันเป็นแค่ลูกเหล็กเล็กๆที่แขวนอยู่ใต้ถังลอยยักษ์ที่เติมน้ำมันเบนซินข้างในแคบจนหมุนตัวแทบไม่ได้ไม่มีกล้องวิดีโอไม่มีแขนกลแค่ช่องหน้าต่างเล็กๆหนา15 เซนติเมตรไว้มองข้างนอกการลงไปใช้เวลา4 ชั่วโมง 47 นาทีค่อยๆจมลงทีละเมตรในความมืดสนิทที่ความลึก 9,000 เมตรหน้าต่างมีรอยร้าวทรีเอสสั่นไหวแต่พวกเขาตัดสินใจไม่หยุดลงต่อเมื่อถึงก้นพวกเขาอยู่ข้างล่างได้แค่ 20 นาทีเพราะหน้าต่างมีรอยร้าวเพิ่มแต่20 นาทีนั้นเปลี่ยนทุกอย่างวอชเห็นปลาแบนๆว่ายผ่านหน้าต่างที่ก้นร่องลึกที่สุดบนโลกที่ความดัน 1,100 บรรยากาศมีปลามีชีวิตมีสิ่งมีชีวิตที่เจริญเติบโตได้52 ปีต่อมาในปี 2012 เจมส์แคมเมรอนผู้กำกับไททานิกและอวตารลงไปคนเดียวลำพังในเรือดำน้ำ Deep Sea Challenger ที่เขาร่วมออกแบบเองเขาบอกว่าตอนถึงก้นเขารู้สึกเหมือนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นดินทรายสีเทาอ่อนไม่มีอะไรเลยเงียบสนิทเหมือนดวงจันทร์ที่จมอยู่ใต้น้ำและในปี 2019 วิกเตอร์ เวสโกโว
นักสำรวจอเมริกันลงไปถึง Challenger Deep ด้วยเรือดำน้ำ Limiting Factor ลงไปถึง 4 ครั้งลึกที่สุดถึง 1928 เมตรและเขาเจออะไรถุงพลาสติกกับห่อขนมขยะมนุษย์ที่จุดลึกที่สุดบนโลกที่แทบไม่มีใครไปถึงแต่ขยะของเราไปถึงแล้วหลังจากการสำรวจหลายครั้งเราค้นพบว่าก้นมหาสมุทรไม่ได้พึ่งพาแค่มารีนสโนว์สำหรับอาหารมีแหล่งพลังงานอีกอย่างที่เปลี่ยนทุกอย่างที่เราเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตคีโมซินเทซิสสังเคราะห์เคมีกระบวนการที่แบคทีเรียเปลี่ยนสารเคมีจากใต้ผืนโลกเช่นไฮโดรเจนซัลไฟด์มีเทนให้กลายเป็นพลังงานโดยไม่ต้องใช้แสงอาทิตย์เลยทั้งหมดมาจากความร้อนของโลกพืชบนบกใช้โฟโตซินเทซิสสังเคราะห์แสงใช้แสงอาทิตย์เป็นพลังงานแต่แบคทีเรียที่ก้นทะเลใช้เคโมซินเทซิสใช้สารเคมีจากโลกเป็นพลังงานสองระบบที่ต่างกันสิ้นเชิงแต่ผลลัพธ์เดียวกันสร้างอาหารสร้างชีวิตที่ฮาร์โดโซนพบแอมฟิพอดสัตว์คล้ายกุ้งตัวใสเหมือนแก้วที่กินไม้กินพลาสติกกินทุกอย่างที่ตกลงมาพวกมันคือเครื่องรีไซเคิลของก้นมหาสมุทรเซโนฟิโอฟอร์สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่มีขนาดใหญ่ถึง20 เซนติเมตรใหญ่ที่สุดในโลกพวกมันสร้างเปลือกจากเศษตะกอนและซากสิ่งมีชีวิตอื่นดูเหมือนงานศิลปะจากต่างดาวสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่ใหญ่กว่าฝ่ามือคุณทุกอย่างที่พบในทะเลลึกท้าทายสิ่งที่เราเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตชีวิตไม่ต้องการแสงชีวิตไม่ต้องการออกซิเจนชีวิตไม่ต้องการอุณหภูมิที่พอเหมาะชีวิตต้องการแค่2 สิ่งพลังงานและน้ำแต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่เราพบที่ก้นทะเลสิ่งที่ไม่ควรจะอยู่ที่นั่นไมโครพลาสติกในปี 2019 นักวิจัยพบไมโครพลาสติกในตัวแอมฟิพอดที่มารีนาเทรนช์ที่ความลึกเกือบ11 กิโลเมตรพลาสติกที่เราใช้แล้วทิ้งสลายเป็นชิ้นเล็กๆตกลงไปกับมารีนสโนว์และถูกกินโดยสิ่งมีชีวิตที่ลึกที่สุดบนโลกนึกดูสิก้นมหาสมุทรสถานที่ที่มนุษย์แทบไม่เคยไปถึงแต่ขยะของเราส่งผลกระทบถึงแล้วเราเปลี่ยนแปลงสถานที่ที่เราไม่เคยเห็นด้วยซ้ำและตอนนี้มีภัยคุกคามใหม่ Deep Sea Mining การทำเหมืองใต้ทะเลลึกก้นมหาสมุทรมีก้อนแร่ Polymetallic Nodules ก้อนกลมๆขนาดมันฝรั่งที่มีแมงกานีสนิกเกิลโคบอลต์และโลหะหายากที่ใช้ทำแบตเตอรี่มือถือรถยนต์ไฟฟ้าบริษัทหลายแห่งต้องการขุดก้อนแร่เหล่านี้ขึ้นมาแต่ก้อนแร่แต่ละก้อนใช้เวลาหลายล้านปีในการก่อตัวและเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนถ้าเราขุดมันขึ้นมาเราจะทำลายระบบนิเวศที่ใช้เวลาหลายล้านปีสร้างในไม่กี่ชั่วโมงเราอยู่ในจุดเปลี่ยนเราค้นพบก้นมหาสมุทรพร้อมๆกับที่เราเริ่มทำลายมันคำถามคือเราจะเลือกเรียนรู้จากมันหรือจะเลือกเอาทรัพยากรจากมันหยุดสักครู่แล้วคิดตามเพราะนี่คือจุดที่เรื่องนี้เปลี่ยนจากเรื่องของมหาสมุทรกลายเป็นเรื่องของจักรวาลสิ่งมีชีวิตที่ก้นทะเลไม่ต้องการแสงอาทิตย์กินพลังงานจากโลกจากความร้อนใต้ผีภพจากสารเคมีถ้ามีอยู่ได้บนโลกทำไมจะมีอยู่ไม่ได้บนดาวอื่นยูโรปาดวงจันทร์ของดาวพฤหัสมีมหาสมุทรใต้น้ำแข็งลึกกว่ามหาสมุทรโลกทั้งหมดรวมกันมีพื้นทะเลหินที่อาจมีปล่องความร้อนเหมือนก้นมหาสมุทรโลกทุกประการถ้าก้นทะเลโลกมีชีวิตได้ก้นทะเลยูโรปาทำไมจะมีไม่ได้เอนเซลาดัสดวงจันทร์ของดาวเสาร์พ่นน้ำร้อนสู่อวกาศยานแคสซินีบินผ่านละอองน้ำพวกนั้นแล้วพบสารอินทรีย์พบไฮโดรเจนพบทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับเคมีโอซินเทซิสสูตรเดียวกับที่ก้นทะเลโลกใช้และไททันที่เราพูดถึงใน EP ที่แล้วมีทะเลสาบมีเทนถ้าชีวิตบนโลกสร้างพลังงานจากสารเคมีได้ชีวิตบนไททันอาจสร้างพลังงานจากมีเทนได้ก้นมหาสมุทรโลกเป็นหลักฐานว่า
ชีวิตไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกรอบที่เราคุ้นเคย เราส่งยานไปดาวอังคาร ไปดวงจันทร์ ไปขอบระบบสุริยะ Voyager 1 อยู่ห่างจากโลกกว่า 24,000 ล้านกิโลเมตรแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ใต้เท้าเรา 95% ของมหาสมุทรยังเป็นปริศนา เราถ่ายรูปหลุมดำได้ แต่เราไม่รู้ว่ามีสัตว์กี่ชนิดอยู่ใต้ทะเล นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตอีก 2 ล้านสายพันธุ์ที่ยังไม่ถูกค้นพบในมหาสมุทร มันย้อนแย้ง เรามองออกไปไกลแสนไกล แต่ไม่เคยมองลงไปข้างล่าง ราวกับว่ามนุษย์หลงไหลดวงดาว จนลืมไปว่าดินแดนลึกลับที่สุดอยู่ใต้เท้าตัวเอง แต่บางทีนั่นอาจเป็นธรรมชาติของมนุษย์ เรามองขึ้นฟ้าเพราะใฝ่ฝัน แต่สิ่งที่เราต้องเรียนรู้อาจอยู่ในที่ที่เราไม่อยากมอง ในความมืด ในความลึก ในสิ่งที่เราหวาดกลัว ในคำตอบที่เราไม่แน่ใจว่าพร้อมจะรับ มหาสมุทรจักรวาลเชื่อในสิ่งหนึ่ง คือจักรวาลกับมหาสมุทรคือสิ่งเดียวกัน มองขึ้นไปอวกาศมืดสนิท กว้างใหญ่ไพศาล เต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่รู้ มีดาวที่เปล่งแสงเอง กระจายอยู่ในความมืด มองลงไป มหาสมุทรลึกมืดสนิท กว้างใหญ่ไพศาล เต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่รู้ มีสิ่งมีชีวิตที่เปล่งแสงเอง กระจายอยู่ในความมืด ดาวฤกษ์ในอวกาศกับสิ่งมีชีวิตเรืองแสงในทะเลลึกทำสิ่งเดียวกัน สร้างแสงสว่างในความมืดสนิท จักรวาลกับมหาสมุทรไม่ได้เหมือนกันโดยบังเอิญ มันเหมือนกันเพราะมันคือสิ่งเดียวกัน ลองมองให้ลึกขึ้น ความดันในมหาสมุทรกับแรงโน้มถ่วงในอวกาศทำสิ่งเดียวกัน มันบีบอัด มันกดดัน มันบังคับให้สสารเปลี่ยนรูป ที่ก้นมหาสมุทรความดันบีบให้สิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการ กลายเป็นวุ้น กระดูกอ่อนลง ในอวกาศ แรงโน้มถ่วงบีบอัดไฮโดรเจนจนเกิดปฏิกิริยาฟิวชั่น สร้างดวงดาว สร้างธาตุ สร้างทุกอย่าง ความดันในมหาสมุทรสร้างสิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่ แรงโน้มถ่วงในอวกาศสร้างดวงดาว สร้างธาตุ สร้างจักรวาล หลักการเดียวกัน แค่ต่างขนาด และยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน ทั้งจักรวาลและมหาสมุทรส่วนใหญ่คือความมืด จักรวาล 95% คือสสารมืดและพลังงานมืด สิ่งที่เรามองไม่เห็นและไม่เข้าใจ มหาสมุทร 95% ยังไม่ถูกสำรวจ มืดมิดในความไม่รู้ของเรา 95% ตัวเลขเดียวกัน ไม่ใช่ความบังเอิญ มันคือธรรมชาติของการดำรงอยู่ ส่วนใหญ่ของทุกสิ่งคือสิ่งที่เรายังไม่รู้ ความมืดไม่ได้น่ากลัว ความมืดคือพื้นที่ที่รอการค้นพบ และในความมืดทั้งสองแห่ง มีแสงสว่างเล็กๆกระจายอยู่ ดาวในอวกาศ สิ่งมีชีวิตเรืองแสงในทะเล แสงสว่างไม่เคยยอมแพ้ต่อความมืด ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน และนั่นนำเรามาสู่สัจธรรมที่ลึกที่สุด ทุกสิ่งเป็นหนึ่งเดียว น้ำในมหาสมุทรของเราไม่ได้เกิดบนโลก มันมาจากดาวหาง มาจากดาวเคราะห์น้อย มาจากอวกาศ น้ำที่อยู่ในมหาสมุทรวันนี้ เก่าแก่กว่าโลก เก่าแก่กว่าดวงอาทิตย์ เก่าแก่กว่าระบบสุริยะทั้งระบบ ธาตุทุกธาตุในร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่ก้นทะเลถูกสร้างขึ้นในแกนกลางของดาวฤกษ์ที่ระเบิดไปแล้ว เหล็กในเลือดของปลาสเนลฟิชมาจากดาวฤกษ์ที่ตายไปเมื่อหลายพันล้านปีก่อน แคลเซียมในเปลือกของซีโนฟิโอฟอร์ถูกหลอมในดาวฤกษ์มวลมากก่อนจะกระจายออกไปเมื่อดาวระเบิดเป็นซูเปอร์โนวา สิ่งมีชีวิตที่อยู่ลึกที่สุดบนโลก กับดาวฤกษ์ที่อยู่ไกลที่สุดในจักรวาลมีต้นกำเนิดเดียวกันทำจากวัสดุเดียวกันถูกหล่อหลอมด้วยแรงเดียวกันคาร์บอนในตัวแองเกิลฟิชคาร์บอนเดียวกับที่อยู่ในเนบิวลาโอไรออนออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำทะเลลึกออกซิเจนเดียวกับที่พบในบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบ ทุกอะตอมบนโลกเคยอยู่ในดาวฤกษ์มาก่อน มหาสมุทรไม่ได้อยู่บนโลก มหาสมุทรคือจักรวาลที่อยู่บนโลก ทุกสิ่งเป็นหนึ่งเดียว ก้นมหาสมุทรคือขอบจักรวาลที่อยู่ใต้เท้าเรา ก้นมหาสมุทรสอนเราหลายอย่าง
สอนว่าชีวิตไม่ต้องการแสง ไม่ต้องการอุณหภูมิที่สบาย ไม่ต้องการอะไรที่เราเคยคิดว่าจำเป็น มันสอนว่าสิ่งมีชีวิตดื้อรั้นกว่าที่เราคิด ที่ความดัน 1,100 บรรยากาศ ที่อุณหภูมิใกล้ศูนย์ ที่ความมืดสนิท ชีวิตไม่ได้แค่รอด มันเจริญเติบโต มันสร้างระบบนิเวศ มันวิวัฒนาการ มันหาทางเสมอ มันสอนว่าสิ่งที่เราไม่รู้ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เรารู้เสมอ เราอาศัยอยู่บนโลก 300,000 ปี แต่ยังสำรวจมหาสมุทรไม่ถึง 5%ทุกครั้งที่เราส่งกล้องลงไปในที่ที่ไม่เคยไป เราพบสิ่งใหม่เสมอ สายพันธุ์ใหม่ ปรากฏการณ์ใหม่ คำถามใหม่ และที่สำคัญที่สุด มันสอนว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทร ไม่ใช่สิ่งที่แยกออกจากมัน น้ำในร่างกายเรา 60% มาจากมหาสมุทร เกลือในเลือดเรามีสัดส่วนใกล้เคียงกับน้ำทะเล เราพกมหาสมุทรอยู่ในตัวเราเอง เราฝันจะไปดาวอังคาร ฝันจะตั้งอาณานิคมบนดวงจันทร์ ฝันจะออกนอกระบบสุริยะ ฝันที่ยิ่งใหญ่ที่ควรค่าแก่การไล่ตาม แต่บางทีการเดินทางที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การไปไกล แต่คือการลงลึก ลงไปในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ลงไปในความมืดที่เราหวาดกลัว ลงไปในคำถามที่เราไม่มีคำตอบ ดอน วอลช์บอกว่าตอนที่อยู่ก้น Challenger Deep เขารู้สึกเหมือนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่น แต่มันไม่ใช่ดาวเคราะห์ดวงอื่น มันคือโลกเรา แค่ส่วนที่เราไม่เคยมอง แคมรอนบอกว่าความลึกไม่ได้อยู่ที่ระยะค้าง ความลึกอยู่ที่ความกล้าที่จะเผชิญสิ่งที่ไม่รู้ และก้นมหาสมุทรคือสิ่งที่ไม่รู้ที่ใกล้เราที่สุด ตอนนี้โปรเจกต์สำรวจมหาสมุทรกำลังเกิดขึ้นทั่วโลก Seabed 2030 ตั้งเป้าทำแผนที่ก้นมหาสมุทรทั้งหมดภายในปี 2030 Ocean Census ตั้งเป้าค้นพบสิ่งมีชีวิตใหม่ 100,000 สายพันธุ์ใน 10 ปี เราเพิ่งเริ่มเปิดประตูห้องใต้ดินของบ้านเรา ก้นมหาสมุทรมืดสนิท กว้างใหญ่ เต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่รู้ ลึกเกินจะเอื้อม เงียบเกินจะได้ยิน มืดเกินจะมองเห็น เหมือนจักรวาลทุกประการ แต่มันอยู่บนโลก ห่างจากเราแค่ 11 กิโลเมตร บางทีการเดินทางไกลที่สุด ไม่ใช่ไปดวงดาว แต่คือการลงไปในความมืดที่อยู่ใต้เท้าเรา เพราะที่นั่นในความมืดสนิท ในความดันที่บดขยี้ทุกอย่าง ในที่ที่ไม่มีใครอยากไป มีสิ่งมีชีวิตที่เปล่งแสงสว่างของตัวเอง สร้างแสงในที่ที่ไม่มีแสง เหมือนดาวฤกษ์ในจักรวาลที่สร้างแสงสว่างในความว่างเปล่าอันไร้ที่สิ้นสุด สิ่งมีชีวิตที่ก้นมหาสมุทรสอนเราว่า ชีวิตไม่เคยยอมแพ้ ไม่ว่าจะมืดแค่ไหน หนักแค่ไหน เย็นแค่ไหน ชีวิตหาทางสร้างแสงสว่างเสมอ ทุกสิ่งเป็นหนึ่งเดียว แต่เรายังไม่จบ เพราะมีอีกคำถามหนึ่งที่ยังไม่ได้ตอบ สิ่งมีชีวิตที่ก้นทะเลไม่ต้องการแสงอาทิตย์ แล้วมันได้พลังงานจากที่ไหนคำตอบคือ chemosynthesis เราพูดถึงมันไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ไปที่แหล่งพลังงานนั้นด้วยตัวเองคำตอบอยู่ในปล่องน้ำร้อนใต้มหาสมุทร hydrothermal vents จุดที่น้ำเดือดพุ่งขึ้นจากเปลือกโลกที่อุณหภูมิ 400 องศาเซลเซียส สถานที่ที่นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่าเป็นจุดกำเนิดของชีวิตทั้งหมดบนโลก EP หน้าเราจะพาคุณไปที่นั่น ไปที่จุดที่โลกสร้างชีวิต ไม่ใช่ด้วยแสงอาทิตย์ แต่ด้วยความร้อนจากใต้พิภพที่เป็นทั้งนรกและสวรรค์ในเวลาเดียวกัน ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตาม กดตรงนี้เลย เพราะการเดินทางของเรายังอีกยาวไกล จากก้นมหาสมุทรไปจนถึงขอบจักรวาล เรายังมีอีก 46 EP ที่จะพาคุณไป มหาสมุทรจักรวาล เราจะพาคุณไปดูว่าจักรวาลซ่อนอะไรไว้ในมหาสมุทร แล้วเจอกัน EP หน้า